3 สัญญาณที่บอกว่าร่างกายของคุณขาดโปรตีนค่ะ สัญญาณแรกเล็บเปราะเล็บบางแตกหักง่ายเป็นจุดสีขาวๆนะคะหรือว่าเป็นคลื่นค่ะ 2. ผมงอกก่อนวัยอันควรค่ะและผมร่วงหนักมากและข้อ 3 ค่ะหลับยากกว่าจะหลับนะคะนอนก็หลับไม่ลึกนะคะตื่นง่ายนะคะอ่อนเพลียช่วงบ่ายๆนะคะเช็คตัวเองเลยนะว่ามี3สิ่งนี้หรือเปล่าแค่ข้อใดข้อหนึ่งโปรตีนที่คุณได้รับในแต่ละวันก็ไม่เพียงพอแล้วค่ะอย่าลืมกดติดตามกดใจกดแชร์คลิปดีๆออกไปให้กับฟิตกับ1นะคะและอย่าลืมดื่ม Rich Protein ทุกวันนะคะเพื่อให้ได้รับโปรตีนที่เพียงพอในแต่ละวันค่ะ